Hi guys, welcome to my channel. Today is Wednesday morning, and I'm going to making fried rice for my husband. สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ไม่มีอะไรมากนะคะเพียงแต่ว่าคุณสามีไปหาหมอก่อนที่นางจะไปนางบอกว่าทำกับข้าวให้นางทานได้ไหมนางอยากทานข้าวผัดหมูก็เลยจะทำให้นางดูมาเพื่อนๆมาช่วยกันทำแล้วมาค่ะซึ่งข้าวผัดใครๆก็ทำเป็นคนไทยทำเพนกันหมดแต่นี่ก็เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆนางอยากทานตอนนี้ที่นี่ฝนตกแรงมากเตาใช้เวลานานมากกว่าจะร้อนสามีนางคนชอบเผ็ดจะใส่พริกลงให้นางด้วยนางชอบทานเผ็ดแล้วก็ใส่หมูไม่ได้ทำข้าวผัดให้คุณสามีทานนานแล้วนะคะเนี่ยกลิ่นหอมมากขอปรุงด้วยoyster sauce นะคะ seasoning sauce a little bit of fish sauce
black pepper. Let me try. Perfect. Tastes really good. Have a spicy taste. Tastes really good, guys. This done my husband lunch.